Welcome to a dinner in honor of สมเด็จอัครมหาพญาจักรีแห่งสำริน President of the National Assembly of the Kingdom of Cambodia ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติซึ่งมีทั้งจากสมาชิกรัฐสภาสมาชิกวุฒิสภาวันนี้วันที่ 28 เดือนสิงหาคม 2562 ผมในนามของสมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดปราจีนบุรีเขต 3 รู้สึกยินดีครับวันนี้ได้มามีส่วนร่วมในการประชุมAIPA หรือสมาพันธ์ของรัฐสภาอาเซียนซึ่งเราได้จัดขึ้นที่โรงแรมเชงเกล่าประเทศไทยครับแล้วก็วันนี้เย็นวันนี้นะครับเราจะมีการจัดเลี้ยงกระชับมิตรระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะครับในฐานะที่ผมเป็นคนไทยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็หวังเหลือเกินว่าความสัมพันธ์อันดีงามของสองประเทศได้มามีส่วนร่วมในการเป็นพี่เป็นน้องโดยเฉพาะไทยกับกัมพูชา